วะสวัสดีกับเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศหิมะตกนะคะบรรยากาศในเมืองก็จะไม่ค่อยมีหิมะเท่าไหร่เป็นที่ลาบลุ่มลาบต่ำนะคะอากาศก็จะชื้นๆค่ะวันนี้ตอนนี้ก็7:30นะคะบรรยากาศก็ยังมืดๆอยู่นะคะคนก็หลั่งไหลออกจากบ้านไปทำงานช่วงเช้าข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะคะตำรวจกั้นถนนไว้ช่วงหิมะตกถนนลื่นก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะโดยเฉพาะรถที่ยังไม่ได้เปลี่ยนล้อรถเพราะว่าบ้านนี้ก็ต้องเปลี่ยนล้อหน้าร้อนแล้วก็หน้าหนาวนะคะแต่บางทีถึงจะเปลี่ยนล้อสำหรับหน้าร้อนหน้าหนาวยังไงอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาก็ต้องระมัดระวังนะคะขับรถขับราใช้รถใช้ถนนแม่ก็ต้องขับรถขึ้นเขานะคะกลับบ้านก็จะเริ่มมีหิมะเยอะขึ้นมาหน่อยนึงค่ะเพราะว่าเริ่มไต่ระดับสูงขึ้นมา
บ้านจะแคบหน่อย ตอนนี้หิมะก็เริ่มปล่อยลงมาอีกแล้ว ต้นไม้ใบหญ้าก็จะขาวโพลนหมดนะคะเนี่ย ฉลับฉลับฉลับลึกนี่ค่ะเพื่อนๆขาวโพลนไปหมดนะคะถนนเส้นนี้จะสวยมากค่ะเนี่ยถ้าช่วงหิมะลงอย่างนี้